ไตรั่วเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้หมอเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าไตรั่วเป็นยังไงนะคะที่จริงแล้วค่ะไตยังมีส่วนประกอบของไตออกเป็นทั้งหมด4อย่างนะคะอันแรกก็คือเส้นเลือดไตค่ะอันที่2ก็คือเส้นเลือดฝอยไตนะคะอันที่3คือท่อไตค่ะและสุดท้ายก็จะมีเนื้อเยื่อบริเวณที่เขาอยู่ระหว่างท่อไตกับเส้นเลือดฝอยที่ไตนะคะไตรั่วอันนี้ก็จะมีความผิดปกติของไตในส่วนของบริเวณที่เป็นเส้นเลือดฝอยไตนะคะความผิดปกติของกลุ่มโรคไตค่ะที่ผิดปกติที่บริเวณเส้นเลือดฝอยไตค่ะจะมีอยู่2แบบนะคะก็คือกลุ่มแรกค่ะจะเป็นกลุ่มไตรั่วนะคะส่วนกลุ่มที่2จะเป็นกลุ่มไตอักเสบค่ะซึ่งในกลุ่มของไตอักเสบค่ะก็จะมีรายละเอียดของในกลุ่มนี้มากอีกเช่นกันนะคะอันนี้เดี๋ยวหมออาจจะค่อยทำวิดีโอเล่าให้ฟังที่หลังนะคะวันนี้หมอจะขอพูดเฉพาะเรื่องของไตรั่วก่อนนะคะไตรั่วนะคะที่จริงก็คือภาวะหนึ่งที่มีโปรตีนรั่วออกมาในปัสสาวะค่ะแต่ว่าคำว่าไตรั่วค่ะก็จะหมายถึงการที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะเป็นปริมาณมากนะคะนั่นก็คือโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะมากกว่า 3.5 กรัมต่อวันนะคะซึ่งจากภาวะที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะค่ะก็จะทำให้มีโปรตีนในเลือดของเราลดลงนะคะก็จะมีโปรตีนในเลือดน้อยกว่า3กรัมต่อเดซิลิตรนะคะนอกจากนี้คนไข้จะมีไขมันคอเลสเตอรอลสูงนั่นก็คือสูงมากกว่า200มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะแล้วก็คนไข้กลุ่มนี้ค่ะจะมาด้วยอาการบวมไตอย่างที่เราทราบกันนะคะก็คือคนไข้จะบวมขาสองข้างนะคะจะเป็นหน้าแข้งสองข้างก็ได้หรือว่าจะเป็นหลังเท้านะคะถ้าเกิดมีอาการตามกลุ่มนี้ค่ะเราก็จะเรียกว่าโรคไตรั่วนะคะขั้นต่อไปที่หมอจะต้องหานั่นก็คือสาเหตุของการที่ทำให้คนไข้มีอาการแบบนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2สาเหตุค่ะอันที่1ก็คือสาเหตุที่ไม่ใช่จากตัวไตนะคะเป็นสาเหตุอื่นๆค่ะที่มากระตุ้นให้ไตมีการผิดปกติก็เลยเกิดโปรตีนรั่วในไตนะคะสาเหตุที่พบบ่อยเลยนะคะก็อย่างเช่นเบาหวานนะคะหรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเองอย่างนี้นะคะเช่นโรค SLE หรือว่าเป็นสาเหตุจากยาบางอย่างนะคะหรือว่าเป็นจากการติดเชื้อหรือมีก้อนเนื้อบางอย่างค่ะคุณหมอจะต้องทำการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะมีการส่งผลเลือดหรือว่ามีการส่งตรวจทางห้องรังสีเพิ่มเติมนะคะเพื่อจะพยายามหาสาเหตุว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่าที่ทำให้คนไข้ของเราค่ะมีโปรตีนรั่วถ้าเกิดเจอสาเหตุที่พบที่ทำให้คนไข้มีโปรตีนรั่วค่ะวิธีการรักษาคนไข้กลุ่มนี้ก็คือรักษาที่สาเหตุนั่นเองนะคะเช่นสมมุติว่าเราไปซักประวัติแล้วคนไข้มีการทานยาอยู่ตัวหนึ่งนะคะซึ่งปรากฏว่าหมอคิดว่าตัวนี้แหละที่ทำให้คนไข้มีบวมมีอาการของไตรั่วแบบนี้นะคะวิธีการรักษาก็แค่หยุดยานะคะแล้วก็รอดูอาการค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเจอเรื่องของการติดเชื้อเช่นสมมติคนไข้เป็นไวรัสตับอักเสบ B ค่ะวิธีการรักษาก็คือไปรักษาที่ไวรัสตับอักเสบ B นะคะแต่ถ้าเกิดคุณหมอค่ะตรวจสาเหตุทั้งหมดแล้วนะคะคิดว่าไม่มีสาเหตุอื่นค่ะที่มาส่งผลกับไตนั่นแปลว่าไตรั่วนั่นเองเกิดจากไตเองนะคะซึ่งในกรณีนี้ค่ะรายละเอียดการรักษาก็จะแตกต่างกันไปหลายรูปแบบนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางการพิจารณาของคุณหมอที่ดูแลคนไข้แล้วอะค่ะ กลุ่มนี้ค่ะหมอจะขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะบางคนดูตอนแรกเหมือนอาการแย่มากเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมาเร็วนะคะแล้วก็ตอบสนองกับการรักษาค่ะคนไข้กลุ่มนี้สามารถหายขาดได้เลยนะคะ
แต่ว่าก็จะต้องมีความอดทนในการรักษานะคะกลุ่มนี้อาจจะใช้เวลาในการรักษาเป็นเดือนๆนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็เจอค่อนข้างบ่อยมากนะคะที่สามารถที่จะตอบสนองกับการรักษาแล้วก็กลับไปเป็นคนปกติแบบไม่มีโรคไตได้ 100% เลยนะคะกลับกันค่ะคนไข้บางคนนะคะที่ขอรอก่อนนะคะมีอาการแย่แล้วแต่ยังแย่ไม่มากขอรอก่อนในไตรั่วในโรคแบบนี้ค่ะบางทีตัวโรคอาจจะไม่ได้แย่มากนะคะแต่ถ้าเกิดรอนานไปค่ะการตอบสนองกับการรักษาบางทีก็อาจจะแย่มากขนาดถ้าเกิดบางคนนะคะตอนแรกไม่ได้แย่มากพอตอนหลังอาจจะแย่มากขนาดที่จะต้องเป็นโรคไตเรื้อรังไปตลอดเลยก็ได้นะคะดังนั้นค่ะหมอก็ยังแนะนำว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการไม่แน่ใจสงสัยยังไงนะคะก็ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อยืนยันการวินิจฉัยแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่นะคะก็สบายใจไปค่ะแต่ถ้าเกิดใช่ก็จะได้รีบรักษากันนะคะกลุ่มนี้สามารถรักษาหายขาดได้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ